อนบีวอล์กตะนานแล้วก็เราจะมีรายการ Alex Cooking Alex ท่องเที่ยวต่างๆนะครับใครกด Subscribe ของผมนะครับขอให้สวยขอให้รอขอให้รวยขอให้เพอร์เฟกทุกอย่างเลยนะครับผมขอบคุณมากนะครับแล้วเจอกันใหม่ในเอพิโซดถัดไปครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายครับ